เมื่อได้เมืองมันอ๋องแล้วจึงค่อยคิดเอาเมืองโจผีถ้าได้เมืองโจผีแล้วทำไมกับเมืองกังตังก็จะอยู่ในมือเรานี่คือแผนการอันแท้จริงอย่างลึกซึ้งของฮกหลงขงเบ้งส่งเต็งจีไปเจรจาเป็นไมตรีด้วยดีมีหลักมีฐานทุกประการแต่ที่ลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยก็จะกลืนกังตังอย่างสบายต่อภายหลังนั่นเองพระเจ้าเราเซียนได้ฟังขงเบ้งพูดจาชี้แจงการทั้งสิ้นทั้งปวงกระนั้นก็เห็นชอบด้วยและขงเบ้งก็ลาไปก็พอดีทหารเข้ามาทูลว่าเมืองกังตังใช้เตียวอุ่นเป็นทูตมาพร้อมด้วยเต็งจีพระเจ้าเราเซียนแจ้งนั้นก็ให้เรียกหาเตียวอุ่นเต็งจีเข้ามาครั้นเตียวอุ่นเต็งจีเข้ามาถวายบังคมแล้วพระเจ้าเราเซียนก็สั่งให้จัดโต๊ะมาประทานให้กินโต๊ะแล้วก็ว่าท่านเหนื่อยมาด้วยเดินทางไกลทุรกันดารนะเชิญไปพักอยู่ณตึกรับแขกเมืองให้สบายก่อนเถอะเต็งจีเตียวอุ่นก็คำนับลาออกไปตามรับสั่งเป็นอันว่าพูดปากดีจากกังตังแต่เขาบอกว่าตัวเขาเองดีนะลักษณะของเตียวอุ่นนี่จะเป็นอย่างไรยกตนมาแล้วอย่างไรประการใดเรามาดูบุคคลผู้นี้กันคงเบ้งก็เดินดินเขาก็เดินดินคงเบ้งเหาะไม่ได้ฉันก็เหาะไม่ได้จะเก่งกาจกว่ากันอย่างไรโดนไม้แรกเข้าแล้วพระเจ้าเราเสี่ยงจัดเรียงแล้วก็ให้ไปพักรุ่งเช้าคงเบ้งก็ให้หาเต็งจีเตียวอุ่นมาแล้วก็เชิญให้นั่งที่สมควรสั่งให้ยกโต๊ะมาให้เต็งจีเตียวอุ่นกินอีกเลี้ยงอีกและคงเบ้งก็จริงว่าครั้งพระเจ้าเราปีเมื่อยังทรงพระชนอยู่นั้นยกทหารไปเมืองกังตังเป็นอริวิวาทผิดใจกันกับพระเจ้าสุนกวนแต่มาบัดนี้พระเจ้าเราปีก็ดับสูญแล้วพระเจ้าเราเซียนผู้ราชโอรสได้เสวยราชสมบัติต่อมาจนทุกวันนี้ที่พระเจ้าเราปีทำการผิดมาแต่หนหลังนั้นอย่าให้พระเจ้าสุนกวนถือโทษพยาบาทมาถึงพระเจ้าเราเซียนเลยเพื่อจะได้เป็นทางเป็นพระเจ้าไมตรีอันดีต่อกันมีธุระสิ่งใดก็จะได้บอกถึงกันจะได้ช่วยกันกำจัดโจผีท่านจงเอาเนื้อความนี้ไปแจ้งให้พระเจ้าสุนกวนฟังเถอะนี่คงเบ้งกล่าวอย่างนี้ถ้าเราฟังกันเท่านี้ก็ช่างดีเหลือเกินแต่ถ้าเราย้อนกลับขึ้นไปเมื่อครู่นี้นิดเดียวที่คงเบ้งกราบทูลแผนการที่จะดำเนินการเมืองต่อไปอย่างไรประการใดเนี่ยก็จะตีเบ้งเฮกเสร็จตีโจผีแล้วทำไมกับเมืองกังตังก็จะอยู่ในมือเรานั่นตอนที่ฮกหลงเจรจากับพระเจ้าเราเซียนแต่บัดนี้ฮกหลงมาเจรจากับเตียวอุ่นนี่เต็มไปด้วยความอ่อนน้อมพินอบพิเทาเปลี่ยนไปด้วยความจริงใจหวาดเกรงเหลือเกินกลัวการเข้าใจผิดต่างๆนานาประการอย่างนี้ขอท่านจงเอาเนื้อความนี้ไปแจ้งให้พระเจ้าสุนกวนฟังเตียวอุ่นได้ฟังคงเบ้งว่าดังนั้นก็ตอบว่าพระเจ้าสุนกวนหาผูกพยาบาทไม่ท่านอย่าสงสัยเลยข้าพเจ้าจะเอาคำของท่านกลับไปแจ้งให้พระเจ้าสุนกวนฟังเต็งจีรับแผนการนี้คงเบ้งก็สั่งให้เต็งจีเตียวอุ่นรับแผนการนี้แล้วคงเบ้งก็สั่งให้เต็งจีเนี่ยกลับไปพร้อมกับเตียวอุ่นคือกลับไปกังตังอีกต้องมีการไปมาส่งทูตเจรจาถึงกันเป็นพระราชไมตรีแก่กันและกันเนี่ยเตียวอุ่นเต็งจีก็ลากลับไปเมืองกังตัง
ทูตทั้งสองนี่ไปถึงเมืองกลางตังเอาก็บอกเข้าไปให้ไปทูลพระเจ้าสุนกวนคือจะต้องมีขุนนางคอยรับเอาขุนนางก็ไปกราบทูลพระเจ้าสุนกวนพระเจ้าสุนกวนรู้ก็สั่งให้หาเตียวอุ่นเต็งจีเข้ามาเต็งจีเตียวอุ่นก็เข้าไปคำนับพระเจ้าสุนกวนและเตียวอุ่นผู้แน่ใจหรือเกินว่าผู้ตนไปดำเนินความเจรจาการอันสำคัญสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีมาเนี่ยก็มาทูลทีเดียวว่าพระเจ้าเราเซียนกับคงเบ้งเนี่ยว่ากล่าวมาทางเนี่ยเห็นสุจริตพระองค์อย่าได้คลางแคลงพระทัยแต่ประการใดอย่างไรเลยเพื่อจะได้เป็นทางไมตรีต่อกันสืบไปเตียวอุ่นผู้คิดว่าตนเก่งแล้วก็เล่าความให้ฟังทุกประการไปถึงอย่างไรเป็นประการใดพระเจ้าเราเซียนต้อนรับอย่างไรหกหลงคงเบ่งมหาปราชญ์ใหญ่แห่งเมืองเสฉวนต้อนรับอย่างไรเจรจาอย่างไรเนี่ยก็เล่าความพระเจ้าสุกวนฟังทุกประการพระเจ้าสุกวนได้ฟังเตียวอุ่นว่าแต่ข้างที่ดีทางนั้นแค่นี้ก็ชื่นชมยินดีนะเอาก็สั่งให้ยกโต๊ะมาประทานเต็งจีเตียวอุ่นกินเต็งจีครั้นกินโต๊ะเสร็จแล้วก็ลาพระเจ้าสุกวนกลับไปเสฉวนและก็เป็นอันว่าตั้งแต่นั้นมาเมืองกางตังกับเมืองเสฉวนก็เป็นไมตรีดีต่อกันแต่ต้องกล่าวให้ลึกลงไปอีกนิดหนึ่งมันเป็นคลื่นลมที่สงบนิ่งเงียบสนิทด้วยเพลิงใหญ่พายุใหญ่จะเกิดขึ้นในภายหลังต่างหากหกหลงประสงค์จะทำไมตรีกรในเบื้องต้นเป็นขั้นแรกแล้วก็จะรวบรวมเมืองทั้งสิ้นเข้ามาอยู่ใต้บาทาพระเจ้าเราเซียนให้จงได้ต่างหากคราวนี้ต่างเมืองต่างก็มีกองสอดแนมกองสืบข่าวพวกสืบหน่วยราชการรับต่างๆนานาประการเหล่านี้ทีนี้ข้างคนสอดแนมของฮูโตโจผีเนี่ยก็เอาเนื้อความเนี่ยไปทูลพระเจ้าโจผีระว่าบัดนี้เมืองกลางต่างกับเมืองเสฉวนให้คนไปมาถึงกันเป็นไมตรีดีต่อกันแล้วเมืองทั้งสองเป็นไมตรีกันแล้วพระเจ้าโจผีได้ฟังความดังนั้นก็เข้ามาปรึกษากับที่ปรึกษาทั้งปวงทีเดียวว่าเมืองกางตังกับเมืองเสฉวนเนี่ยบัดนี้เป็นไมตรีดีกันแล้วดีร้ายก็ตามเห็นจะต้องยกกองทัพบรรจบกันมาตีเมืองเราจะนิ่งอยู่ชะนี้มิได้เราจำจะต้องยกไปตีเอาเมืองกางตังชิงตัดศึกเสียก่อนพระเจ้าโจผีตรัสดังนี้สิ้นผีที่ปรึกษาก็ทูลว่าข้าพเจ้าเห็นว่าเมืองเรากว้างขวางใหญ่หลวงแต่คนน้อยอาหารก็น้อยของงดให้ทำมาสัก10 ปีก่อนสะสมเสบียงอาหารให้มากพอแล้วจึงค่อยยกไปทำศึกพระเจ้าโจผีได้ยินสิ้นผีว่าดังนั้นก็โกรธ10 ปีก็จึงว่าความคิดท่านเนี่ยเหมือนเด็กน้อยเรารู้อยู่ว่าเมืองเสฉวนกับเมืองกางตังไปมาหาสู่ถึงกันเป็นไมตรีแก่กันเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็หมายความว่าเมืองทั้งสองจะรวมกำลังกันยกมาย่ำยีเมืองเราควรอยู่หรือท่านจะให้อยู่ทำมาถึง10 ปีเราไม่ฟังแล้วจะเร่งยกไปตีเอาเมืองกางตังเสียก่อนซูมาอี้ที่ปรึกษาคนสำคัญผู้วางแผนศึก5 ทัพ 5 ทาง 50 หมื่นเพื่อจะบดขยี้เสฉวนง่ายๆแผนนั้นก็มาลายไปแล้วไม่เป็นผลโดยแม้แต่น้อยแต่บัดนี้เมื่อพระเจ้าโจผีมีรับสั่งจะไปตีเมืองกางตังเนี่ยซูมาอี้ที่ปรึกษานั้นก็ทูลว่าหนทางจะไปเมืองกางตังนั้น
แม่น้ำก็มากยากที่ทหารจะข้ามขอพระองค์แต่งเรือแล้วยกทัพหลวงตีเข้าไปทางปากน้ำซิ้วฉุนตีเอาเมืองน้ำฉีแล้วจึงตรงเข้าตีเมืองกังตังเห็นจะได้โดยง่ายสุมาอี้สนับสนุนหลักการรบนี่สุมาอี้สนับสนุนทุกประการมาเลยพระเจ้าโจผีได้ฟังนั้นก็เห็นชอบด้วยสุมาอี้ก็สั่งให้แต่งเรือรบใหญ่ยาว40 วา40 วานี่2 เส้นนะบรรทุกคนได้2,010 ลำและเรือรบอย่างน้อยอีก3,000 ลำให้มีม้าอันเป็นพาหนะสำคัญทางบกเนี่ยใส่ไปในเรือด้วยสำหรับตัวนายและก็เร่งรัดกระทำทั้งกลางวันและกลางคืนเจ้าพนักงานก็ไปเร่งรัดจัดทำตามรับสั่งเป็นอันว่าฮูโตโจผีจะกรีธาทัพบทขยี้กังตังก่อนละในขณะนั้นพระเจ้าโจผีเสวยราชสมบัติมาได้5 ปีตรงกับปีพุทธศักราช767ครั้นถึงเดือน10จะยกไปตีเมืองกังตังพระเจ้าโจผีก็จึงให้หาขุนนางและฐานทั้งปวงมาปรึกษากันครั้นพร้อมแล้วก็สั่งโจจินคุมฐานเป็นทัพหน้าให้เตียวเลี้ยวเตียวคับนี่ยอดทหารเก่าครั้งสมัยโจโฉอยู่กับบุญเพ่งและสิหลง4 คนนี้คุมฐานเป็นกองสอดแนมเขาทูลิยอย2 คนนี้คุมฐานเป็นปีกซ้ายขวาให้โจฮิวคุมทหารเป็นทัพหลังนี่แม่ทัพหน้าก็แส่โจคือโจจินแม่ทัพหลังก็แส่โจคือโจฮิวแล้วให้มีเตียวจีเหล่าหัวเป็นที่ปรึกษาไปในกองทัพหลวงแล้วเกณฑ์ทหารยกทัพบกไปด้วยเข้ากันกับทั้งทัพเรือเป็นทหาร30,000ให้ซูมาอี้อยู่รักษาเมืองครั้นจัดแจงทัพพร้อมแล้วได้ฤกษ์พระเจ้าโจผีก็ให้เคลื่อนทัพไปคราวนี้ฝ่ายกองสอดแนมทหารคนสอดแนมข้างเมืองกังตังก็ต้องมาสืบทราบความได้ทราบเนื้อความนี้ก็เอาความนี้ไปทูลพระเจ้าสุนกวนว่าบัดนี้พระเจ้าโจผียกทัพบกทัพเรือมาเป็นอันมากตีเข้ามาทางปากน้ำซิวฉุนจะขึ้นมายังเมืองน้ำฉีพระเจ้าสุนกวนได้ฟังนั้นก็ตกใจก็ถามที่ปรึกษาทั้งปวงว่าโจโฉยกมาครั้งนี้เราจะคิดประการใดดีโกหยงที่ปรึกษาคนสำคัญก็ทูลว่าเราจะแต่งทัพไปตั้งรับไว้ณเมืองน้ำฉีก่อนอันหนึ่งเมืองเสฉวนกับเราก็เป็นไมตรีกันแล้วก็จำจะต้องมีหนังสือไปถึงคงเบ้งขอกองทัพให้มาช่วยให้ยกมาทางด่านฮันตงสกัดตีพระเจ้าโจผีก็เห็นว่าศึกเมืองฮูโตก็คงจะมาไม่ถึงเมืองเราก็ยงวางแผนสกัดกั้นให้ดังนี้พระเจ้าสุนกวนได้ฟังก็จริงว่าการนี้นะเห็นใหญ่หลวงอยู่จะจัดทัพผู้ใดไปนั้นยังไม่เห็นด้วยถ้าให้ลกสุ่นนี่เราขุนทหารตัวสำคัญเมื่อมีการจะต้องรบทัพจับศึกอันสำคัญก็จะต้องนึกถึงลกสุ่นละนะตอนนี้พระเจ้าสุนกวนว่าถ้าให้ลกสุ่นยกไปก็เห็นพอจะรับได้และท่านแค่ขอกองทัพเมืองเสฉวนมาช่วยด้วยนั้นเราเห็นชอบด้วยพระเจ้าสุนกวนรับสั่งดังนั้นแล้วก็แต่งหนังสือส่งให้คนใช้ถือไปยังเมืองเสฉวนโกหยงที่ปรึกษาคนสำคัญนี่ก็ทูลต่อไปว่า
เมืองเกงจิ๋วนี่ก็เป็นที่สำคัญอยู่ลกสุ่นรักษาเมืองเกงจิ๋วไว้ชนิดและใช่ลกสุ่นละเมืองเกงจิ๋วมาแต่นั้นน่ะมิได้โกหยงกล่าวดังนี้พระเจ้าสุโขได้ฟังก็เห็นชอบด้วยก็จริงว่าและเราจะแต่งให้ผู้ใดยกไปดีชีเซ้งนี่ทหารขุนทหารเก่าคนสำคัญก็ทูลว่าข้าพเจ้าขออาสายกกองทัพไปตั้งอยู่ณเมืองน้ำฉีแม้พระเจ้าโจผียกมาก็จะออกรบจับตัวมาถวายให้จงได้ชีเซ้งรับอย่างนี้พระเจ้าสุนกวนได้ฟังก็ยินดีนะจึงแต่งให้ชีเซ้งเป็นนายทัพคุมฐานยกไปตั้งอยู่ณแม่น้ำฉีครั้นชีเซ้งยกไปตั้งอยู่ณแม่น้ำฉีแล้วก็สั่งฐานทั้งปวงให้จัดธงเทียวทำไว้ให้มากฝ่ายซุนเสียวหลานพระเจ้าซุนกวนเนี่ยก็จึงเข้ามาว่ากับชีเซ้งว่าพระเจ้าโจผียกกองทัพมาฟาดข้างโน้นข้าพเจ้าจะขอทหารแต่สัก50,000ข้ามไปตีกองทัพพระเจ้าโจผีให้แตกไปให้จงได้ชีเซ้งก็จริงว่าอันจะข้ามน้ำไปนั้นน่ะเราไม่เห็นด้วยพระเจ้าโจผียกมาน่ะมีฐานดีๆมีฝีมือมากนักซึ่งจะยกไปรบฟาดทางโน้นนั้นแล้วก็เสมือนเอาแม่น้ำไว้ข้างหลังเนี่ยมิชอบเลยเราคิดไว้ว่าถ้าพระเจ้าโจผียกข้ามมาสิเราจะตีให้แตกไปนี่แผนการมันกลับกันละซุนเสียวหลานพระเจ้าซุนกวนได้ฟังนั้นก็จริงว่าท่านซิแคลงอยู่แล้วและไม่ยกไปฟาดข้างนู้นได้ข้าพเจ้าจะขอคุมทหารของข้าพเจ้าข้ามไปรบเองด้วยท่าทางฟาดข้างนู้นข้าพเจ้ารู้อยู่สิชีเซ้งในฝั่งนั้นก็ห้ามซุนเสียวไม่ให้ไปถึง2 ครั้ง 3 ครั้งซุนเสียวด้วยความเป็นหลานพระเจ้าซุนกวนก็ไม่ฟังชีเซ้งก็โกรธก็จริงว่าพระเจ้าซุนกวนตั้งให้เรามาเป็นนายทัพบังคับทหารทั้งปวงเราว่ากล่าวห้ามท่านก็มิฟังชีเซ้งก็สั่งทหารให้เอาตัวซุนเสียวมัดไปฆ่าเสียทหารก็เข้ามาจับตัวซุนเสียวมัดตัวเอาออกไปข้างฝ่ายบ่าวของซุนเสียวครั้นเห็นเขามัดนายของตัวนั้นก็ตกใจขึ้นมารีบกลับเข้าไปเมืองกังตันเข้าไปทูลพระเจ้าซุนกวนตามเหตุผลทั้งปวงนั่นแหละพระเจ้าซุนกวนได้ฟังนั้นก็ตกประทัยเหมือนกันก็ขึ้นมารีบมาถึงก็พอดีทหารชักดาบจะลงดาบฟันซุนเสียวแล้วพระเจ้าซุนกวนมาถึงทันแก่เวลาเลยก็ร้องห้ามขึ้นว่าอย่าเพิ่งฟันก่อนทหารได้ยินนั้นก็ตกใจยั้งดาบไว้พระเจ้าซุนกวนก็เข้าไปให้แก้มัดซุนเสียวออกเสียซุนเสียวก็กราบลงแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ทูลความที่ว่ากล่าวกันให้ฟังทุกประการละว่าตนจะยกข้ามฝ่าไปรบกับทัพโจผีแต่ว่าชีเซ้งไม่ยินยอมแล้วก็ยังสั่งจับข้าพเจ้ามาประหารพระเจ้าซุนกวนได้ฟังนั้นก็พาตัวซุนเสียวเข้าไปในค่ายฝ่ายชีเซ้งเห็นพระเจ้าซุนกวนเสด็จมาเองดังนั้นก็กราบลงแล้วก็เชิญเสด็จขึ้นนั่งณที่สมควรเหลียวไปเห็นซุนเสียวเข้ามาด้วยก็โกรธก็จึงทูลพระเจ้าซุนกวนว่าพระองค์รับสั่งแต่งตั้งให้ข้าพเจ้าเป็นนายทัพบังคับทหารทั้งปวงซุนเสียวน่ะผิดที่มิฟังบังคับข้าพเจ้าโทษถึงประหารข้าพเจ้าจึงให้ฆ่าเสียและทำไมพระองค์จึงให้ปล่อยเสียเราชีเซ้งก็อ้างอาญาทัพอย่างนี้พระเจ้าซุนกวนก็จะว่าซุนเสียวไม่มีความคิดจะเอาแต่กำลังแรงออกไปรบซึ่งไม่ฟังบังคับท่านนั้นซุนเสียวก็ผิดอยู่
แต่เราขอชีวิตซุนเสียวไว้สักครั้งหนึ่งเถอะชีเซ้งก็ทูลว่าผู้ขัดขืนมิฟังบังคับนายทัพนายกองดังนี้ใช่ว่าข้าพเจ้าจะให้ฆ่าเสียตามลำพังใจก็หามิได้ด้วยนี้เป็นประเพณีทัพเป็นอาญาศึกมาแต่โบราณและพระองค์จะมาขอลูกแก่โทษให้แก่ซุนเสียวปล่อยเสียดังนั้นถ้าผู้อื่นจะทำผิดไปข้างหน้านั้นจะให้ข้าพเจ้าทำประการใดชีเซ้งไม่ยอมพระเจ้าซุนกวนก็จริงว่าซุนเสียวทำผิดท่านให้ฆ่าฉะนั้นเราก็เห็นด้วยอยู่แล้วแต่พี่เราเมื่อจะตายนั้นเขาได้ฝากฝังซุนเสียวผู้เป็นบุตรเข้าไว้แก่เราก็รับคำจึงมาขอโทษให้แก่ซุนเสียวทั้งนี้ถ้าท่านยกให้ก็เหมือนท่านเห็นแก่เราขอท่านจงเห็นแก่เราเถอะชีเซ้งได้ฟังพระเจ้าซุนกวนกล่าวว้าวอนดังนั้นก็ยกโทษถวายให้พระเจ้าซุนกวนก็หันไปร้องสั่งซุนเสียวว่าให้เข้ามากราบชีเซ้งฝ่ายซุนเสียวนี่ต้องเรียกว่าพระเจ้าหลานยาเธอได้ยินนั้นก็โกรธไม่ทำตามรับสั่งพระเจ้าซุนกวนก็ร้องว่าข้าพเจ้าจะข้ามไปรบพระเจ้าโจผีฟากขโน้นท่านห้ามไม่ให้ไปรบความคิดท่านดังเนี้ยข้าพเจ้าหาเกรงไม่พระเจ้าซุนกวนได้ยินดังนั้นนี่เรียกว่ากระทำการต่อพระพักตร์เช่นนี้ก็โกรธขับซุนเสียวให้ออกไปแล้วก็หันมาพูดกับชีเซ้งว่าซุนเสียวนี่ชั่วนะท่านอย่าใช้มันเลยว่าเท่านั้นแล้วพระเจ้าซุนกวนก็กลับไปฝ่ายซุนเสียวเนี่ยก็ด้วยความเป็นหลานพระเจ้าหลานยาเธอพระเจ้าซุนกวนซุนเสียวเนี่ยกลับออกมาเนี่ยคิดแค้นนักละครั้นเวลาค่ำก็รอบยกทหารใต้บังคับบัญชาของตัว 3,000 ข้ามฟากไปคอยฆ่าศึกอยู่ทีนี้ฝ่ายฐานสอดแนมทหารของชีเซ้งเนี่ยรู้ก็เนื้อความเนี่ยเข้าไปบอกแกชีเซ้งว่าบัดนี้ซุนเสียวยกทหารของตัวข้ามฟากไปแล้วชีเซ้งได้ฟังนั้นก็ตกใจกลัวจะเสียการก็จึงสั่งให้เต็งฮองคุมฐาน 3,000 ยกข้ามฟากไปเพื่อจะคอยช่วยเหลือซุนเสียวฝ่ายพระเจ้าโจผียกทัพมาถึงตำบลกองเหลงแม่น้ำมันกว้างนักก็จึงถามโจจินแม่ทัพหน้าของพระองค์ว่าแลไปข้างฝากโน้นเห็นค่ายตั้งอยู่ทหารจะมีสักเท่าไหร่โจผีก็ทูลว่าข้าพเจ้าแลไปก็ไม่เห็นค่ายคูแม้คนอยู่ก็จะมีธงเทียวปักเป็นสำคัญนี่โจจินว่าอย่างนี้พระเจ้าโจผีก็จริงว่าเกลือเขาจะทำกลอุบายประการใดอย่างไรหรอกกระมังว่าแล้วก็ขึ้นไปยังที่สูงหน้าเรือรบแลดูไปก็ไม่เห็นคนก็จึงผินหน้ามาว่ากับเหล่าหัวที่ปรึกษาว่าดูไปไม่เห็นคนไม่มีคนแล้วนี่เราข้ามไปเถอะเหล่าหัวเตียวจีก็ทูลว่าเขารู้อยู่ว่าเรายกกองทัพมาก็ควรหรือเขาจะไม่จัดแจงทหารออกมารบมิเห็นสมดีร้ายจะต้องมีผู้คนอยู่เป็นแน่ขอให้งดอยู่ก่อนดูสัก3 วันก่อนเถอะแล้วจึงใช้กองทัพหน้าข้ามไปดูที่ปรึกษาทั้งสองท้วงขึ้นดังนี้พระเจ้าโจผีได้ฟังก็เห็นชอบด้วยก็จึงสั่งให้หยุดทัพทอดสมอไว้
ครั้นเวลาค่ำแลดูไปที่ค่ายที่เห็นน่ะแต่มันไม่ใช่เห็นใกล้ๆนะมันต้องอยู่กันไกลๆก็เพียงแต่พอเห็นพอค่ำแลดูไปก็ไม่ได้เห็นแสงเพลิงแสงไฟกระไรทีนี้ข้างฝ่ายชีเซ้งตั้งแต่ยกทัพมาแล้วนี่แต่แรกแล้วสั่งให้เก็บธงทิวหมดไม่ให้มีการปักธงทิวละชีเซ้งกระทำอย่างนี้ฝ่ายชีเซ้งก็รู้ว่าทัพพระเจ้าโจผียกมาก็สั่งให้ฐานเอาฟางมาผูกเป็นรูปหุ่นใส่เสื้อให้มีสีต่างๆกันให้จงมากแล้วก็ปักธงเทียวรายไปแต่เมืองน้ำฉีตลอดไปถึงเมืองเซกเทาให้แล้วเสร็จในค่ำวันนี้ทหารก็ไปกระทำตามคำสั่งแล้วเสร็จตามคำสั่งฝ่ายพระเจ้าโจผีหยุดยั้งทัพอยู่ฉะนั้นครั้นเช้าหมอกลงหนักเวลาสายหมอกจางหายไปแล้วแลไปที่ค่ายนั้นเห็นค่ายคูประตูหอรบผู้คนธงเทียวเต็มพรึบสะพรั่งไปหมดก็ตกใจก็ปรึกษากันว่าจะเข้ารบล่ะแต่ว่ายังไม่ทันขาดคำก็เกิดลมพายุพัดหนักคลื่นใหญ่คนจะยืนทำการก็ไม่ตรงได้เรือของพระเจ้าโจผีเนี่ยก็ถูกคลื่นลมปิ่มว่าจะล่มจมลงไปทีเดียวโจจินนายทัพหน้าเห็นเรือพระเจ้าโจผีจวนจะล่มดังนั้นก็จะให้บุญเพ่งเอาเรือเข้าไปช่วยพระเจ้าโจผีก็ลงมายังเรือบุญเพ่งแล้วก็ถอยไปทอดอยู่ในคลองอันพอเป็นที่กำบังลมพายุใหญ่กระหน่ำเรือรบแตกล่มไปประมาณถึง30 ลำทีนี้ข้างฝ่ายเสฉวนละคงเบ้งสิฝ่ายคงเบ้งได้รับหนังสือพระเจ้าสุนกวนมีใบบอกขอกองทัพให้ไปช่วยคงเบ้งเก่าเนื้อความเนี่ยเข้าไปทูลพระเจ้าเราเซียนแล้วก็ว่าขอให้จูล่งคุมทหารยกไปช่วยตามที่พระเจ้าสุนกวนบอกมาเถอะจูล่งได้ฟังดังนั้นก็ลาไปจัดแจงทหารแล้วก็ยกออกไปยังด่านยังเพงกวนจะไปตีเอาเมืองเซ่งอันซึ่งเป็นเขตแคว้นแดนของโจผีฝ่ายฐานกองสอดแนมเนี่ยเก่าเนื้อความนี้ไปบอกแกพระเจ้าโจผีละอยู่ประชิดติดแดนกลางต่างนู่นว่าบัดนี้จูล่งทหารเอกเมืองเสฉวนคุมฐานยกลงมายังด่านยังเพงกวนจะเข้ามาตีเอาเมืองเราพระเจ้าโจผีได้ฟังนั้นก็ยิ่งตกใจนักก็สั่งให้ถอยทัพกลับเมืองทหารทั้งปวงรู้ในรับสั่งดังนั้นก็ถอยทัพกลับไปฝ่ายชีเซ้งครั้นรู้ว่าพระเจ้าโจผีถอยทัพแล้วก็ขับฐานลงเรือรบไล่ติดตามพระเจ้าโจผีพระเจ้าโจผีครั้นเห็นทัพเรือเมืองกลางต่างไล่ติดตามมานั้นก็ตกใจก็จึงคิดว่าจะรบหน้าก็ต้องระวังเบื้องหลังจะหนีไปทางเรือเราก็เป็นทางอ้อมก็สั่งฐานทั้งปวงว่าอย่าได้อะไรแก่ข้าวของเลยถึงเรือรบทั้งปวงนี้ก็เผาเสียเถอะเร่งขึ้นบกยกรีบกลับไปให้ถึงเมืองเราโดยเร็วทหารทั้งปวงก็จอดเรือเทียบฟังจะบ้างก็จะขึ้นบกบ้างก็จัดเตรียมข้าวของเท่าที่พอจะเอาไปได้เอาไปไม่ได้ก็ต้องทิ้งไว้และก็จุดไฟเผาเรือรบอยู่นี่กำลังกระทำการนี้ฝ่ายซุนเสียวหลานพระเจ้ากังตังหลานพระเจ้าสุนกวนซุนเสียวที่คุมฐานดึงดันมาเนี่ยรันต่อคำสั่งชีเซ้งเป็นครั้งที่2อีกด้วยเนี่ยเห็นพระเจ้าโจผีถอยทัพแล้วก็กำลังเผาเรือกำลังขึ้นบกซุนเสียวเห็นดังนั้น
ก็จุดประทัดโห่ร้องขับทหารยกเข้ารบหักเข้าไปเลยทีเดียวขณะนั้นฐานพระเจ้าโจผีเห็นข้าศึกรบเข้ามาทางบกเลยนั้นก็ตกใจนะกลับตัวไม่ทันบางก็ถูกอาวุธบางก็หนีมาแล้วก็จมน้ำตายเป็นอันมากทหารที่ขึ้นบกได้ก็ต่อรบด้วยครั้นพระเจ้าโจผีขึ้นมาได้แล้วก็พากันหนีไปทีนี้ฝ่ายเต็งหองที่ชีเซ้งเป็นห่วงซุนเสียวชีเซ้งแม่ทัพรู้ว่าซุนเสียวดื้อรั้นนำฐาน 3,000 ไปเนี่ยด้วยความเป็นห่วงนะได้ให้เต็งหองนำฐานมาช่วยให้ยกฐานมาช่วยซุนเสียวน่ะครั้นเห็นพระเจ้าโจผีแตกขึ้นบกซุนเสียวก็ไล่รบเร้าดังนั้นเห็นซุนเสียวเข้าตีทัพพระเจ้าโจผีเต็งหองก็จุดประทัดโห่ร้องขับทหารเข้าสกัดกลางไว้เตียวเลี้ยวทหารเก่าแต่ครั้งพระเจ้าโจโฉนู่นเตียวเลี้ยวนายฐานพระเจ้าโจผีเนี่ยเห็นเต็งหองรบเข้ามาดังนั้นเตียวเลี้ยวก็ขับม้าเข้ารบด้วยเต็งหองก็ยิงเกาทันมาถูกบั้นเอวเตียวเลี้ยวสีหลงขุนขวานยอดฐานกล้าเห็นเตียวเลี้ยวเพื่อนกันถูกเกาทันดังนั้นก็ขับม้าออกไปช่วยรบพลางถอยพลางพาพระเจ้าโจผีหนีพ้นไปได้ทหารเมืองกลางต่างซึ่งรายติดตามมานั้นก็เก็บได้อาวุธเรือรบข้าวของต่างๆและฆ่าฟันทหารพระเจ้าโจผีล้มตายเป็นอันมากแล้วนายทัพนายกองก็พากันกลับคืนมาเมืองกลางต่างพระเจ้าสุนกวนก็ประทานรางวัลให้ตามบำเหน็จความชอบฝ่ายเตียวเลี้ยวที่ถูกเกาทันของเต็งหองเข้าที่บั้นเอวนะครั้นกลับไปถึงเมืองพิษเกาทันกลุ้มขึ้นนักเตียวเลี้ยวก็ถึงแก่ความตาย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 